มาไว้แล้วพี่น้องเอ้ยต้องเขาฟังก่อนเนาะตั้งอ่างเคลื่อนหมุนกะเป็นขึ้นหัวงอกหัวขาวไปเหมือนเราครับขึ้นแห้งร่มแห้งเนาะมาไว้ครับมองด่างเข้าอยู่กับเป็นปลายร่มเนาะรับร่มเต็มรับขึ้นเต็มครับสู่มาไว้ครับก็เลยเขาฟังก่อนเหลือด่างอยู่6 ผืนเนาะเป็นด่างความหวังเข้าครับห้องก็ยำได้ห้องก็ยำด่าง14 เส้นแล้วเนาะ3 ผืนครับในมาตัวนึงครับแล้วก็เห็นห้อยรุดอยู่นี่ครับได้มาตัวนึงก็ใส่โลกกลัวครับเกือบ2 โลคนละตัวนี้ใส่อาจจะไข่พร้อมครับเดี๋ยวรอเบิ่งขึ้นเบิ่งร่มอีกก่อนครับถ้ามันเศร้าก็จะได้ลงไปยามต่อเนาะเอาห้องคอยเป็นรุ่นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงตรงกลางนี่เป็นขึ้นหัวขาวหมดแล้วครับดูนะขึ้นหัวงอกหมดแล้วครับเดี๋ยวห้องคอยเป็นรุ่นกันต่อเนาะรอเห็นร่มเศร้ากันครับสวัสดียามเช้าๆครับผมคลิปนี้ก็จะพามากู้ด่างอีกคือเก่าแล้วเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้เฮากู้บ่ได้ครับทั้งคืนทั้งลมอยู่มัดมือมัดขึ้นเนาะเมื่อวานนี่กู้บ่แล้วครับยามบ่แล้วเมื่อวานนี่ได้ปลาเป็นตัวนึงเนาะได้มายามมื้อนี้ครับเดี๋ยวจังใดก็มาลุ้นน้ำกันครับว่าจะมีบ่ไปกันเลยเนาะตัวแรกมาแล้วครับแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ร้อยเป็นตายแล้วต้องตายแล้วโอ้เป็นตายแล้วครับบอดินโอ้ตัวใหญ่เติบครับกับ2 โลนุ่นตัวนี้ที่แรกว่าเป็นตายไม่เห็นบอดินบาดเลยครับตัวแรกปลายี่สกนะใส่กับโลกกลัวเกือบ2 โลแล้วครับนี่ครับยี่สกโอ้ปลานิ่มครับก็ถึงตัวแห้งไหมปลานิ่มครับตัวที่2ปลานิ่มเนาะครับดีท่านดีขนาดครับตาด่างเลยครับตัวนี้แกะยากครับติดไหลเด็กได้สีนี่ครับปลานิ่นตัวที่2นะน้ำไม่ได้ส่งกล่องเข้าปลานิ่นครับตัวที่3ปลานิ่นตัวที่3แล้วครับเนี่ย
ปลานิ่นครับอีกตัวหนึงวันนี้ติดปลานิ่นตัวนี้ปลายี่สกก็ติดครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเนาะนี่เป็นผลงานของเฮามื้อนี้ครับได้ปลายี่สกตัวหนึงเนาะกับปลานิ่น2ตัวครับปลายี่สกกะใส่ประมาณโลกลัวเกือบ2โลแล้วครับเพราะอันตัวอ้วนเนาะยี่สกครับผมหลังจากที่เฮายามด่างบ่ได้เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่ยามด่างบ่แล้วครับมื้อนี้ก็มายามใหม่เนาะก็ประมาณปานใดครับแซะไป2คืนได้ปลายี่สกไป2ตัวเนาะร่วมๆกันครับว่านก็ได้เป็นตัวหนึงเนาะว่านออกมายามมาแล้วครับว่านก็ได้เป็นตัวหนึงมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึงเนาะกับได้ปลานิ่นอีก2ตัวครับครับผมจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจังใดก็พ่อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาแก้มือกันอีกครับว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปด้วยบรรยากาศตอนเช้าๆครับตอนนี้ก็ประมาณโมงหนึ่งครับโมงกลัวๆน้อยๆเนาะครับผมแล้วเราพอกันไหมครับจังใดก็สวัสดีครับ